ยสงสัยกันไหมครับว่าปากกา1 ด้ามเขียนได้กี่เมตร Make a wish for a purpose สวัสดีครับปกติครับวันนี้เป็นคลิปรีเมคคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมทำไว้เมื่อ5 ปีที่แล้วตอนแรกใน5 ปีนั้นคือผมก็แค่อยากรู้ว่าปากกา1 ด้ามมันเขียนได้กี่เมตรก็เลยวิ่งไปซื้อปากกามาแล้วก็เอากระดาษมาแปะบนโต๊ะแล้วค่อยๆขีดไปเรื่อยจนกว่าหมึกมันจะหมดแต่ปรากฏว่าในคลิปนั้นน่ะเหมือนผมขีดไปน่าจะเป็นชั่วโมงอ่ะแล้วมันก็ไม่หมดสักทีนึงก็เลยยอมแพ้แต่ว่ายอมแพ้แบบได้ผลลัพธ์นะก็คือเราก็คำนวณเอาว่าหมึกมันหายไปกี่มิลแล้วก็เอาไปคำนวณมาว่าเราคิดว่า1 ด้ามเนี่ยมันประมาณกี่เมตรแต่ว่ารอบนี้ที่จะมารีเมคเนี่ยผมจะเขียนจริงๆให้มันหมดทั้งด้ามเลยวันนี้เรามีเครื่องช่วย ใช่จาก5 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้นะผมได้พัฒนาสกิลในเรื่องของ G code ขึ้นมาแบบว่าเซียนขึ้นเยอะมากถ้าให้บอสคนนั้นน่ะไปบอกว่า G code คืออะไรมันยังไม่รู้จักเลยแรกสุดเนี่ยมันเป็นเครื่องพิมพ์3 มิติของผมใช่ป่ะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นน่ะมันคงเป็นไปได้นะที่จะแปลงเครื่อง3 มิติเนี่ยให้มันจับปากกาแล้ววาดได้เครื่องแบบนั้นน่ะเรียกว่า Pen Plotterเป็น2 มิติแทนเป็น2 มิติแทนใช่จริงๆคอนเซปต์เนี้ยผมเห็นในเน็ตมาหลายปีแล้วแหละผมอยากทำมากเลยแต่ว่าความรู้ผมไม่ถึงสักทีเว้ยจนกระทั่งวันเนี้ยมันถึงแล้วครับแรกสุดเลยนะที่ผมจะติดปากกาเข้าไปในเครื่องเนี้ยผมก็นั่งคิดว่าเฮ้ยผมจะติดปากกายังไงดีวะแล้วก็ในเน็ตอ่ะมันก็มีคนเขียนไฟล์แจกนะเป็นไฟล์ที่แบบเอาไว้ติดปากกาโดยเฉพาะแต่มันไม่ได้เขียนมาสำหรับรุ่นเครื่องผมไงเพราะเครื่องผมก็โมเองมันเลยกลายเป็นว่าผมจำเป็นที่จะต้องวาดแคทขึ้นมาเองเป็นชิ้นที่เอาไว้หนีบปากกาหลังจากที่ผมทำตัวอันนี้เสร็จใช่ปะผมก็เริ่มไปไหนวะนี่คือกว่าที่ผมจะมาถ่ายคลิปนะผมเทสมาเป็นปึกอยู่เหมือนกันนะถ้าปากกากดแรงเกินกระดาษก็จะขาดถ้าปากกากดเบาเกินก็จะไม่มีหมึกออกมาหรือมันจะออกมาน้อยมากนี่ไงกระดาษขาดแล้วผมก็วาดมาหลายอย่างมากนะสุดท้ายผมก็ทำเครื่องมือจูนขึ้นมาเองผมทำไฟล์ขึ้นมาเพื่อเอาไว้จูนทุกปากกาที่ผมจะใส่เข้าไปในนี้เป๊ะมากอย่างกับปริ้นมาอย่างกับเครื่องปริ้น2 มิติใช่ไม่ว่าปากกามันจะหัวหนาแค่ไหนผมมีไฟล์ G code ที่เอาไว้จูนหัวปากกาทุกแบบเรียบร้อยแล้วสมมุติผมจะระบายสีให้มันเต็มอ่ะเส้นระหว่างเส้นอ่ะมันต้องห่างกันแค่ไหนถ้ามันห่างเกินมันก็จะมีแกปแต่ถ้ามันชิดเกินหมึกมันก็จะเยอะเกินมันก็จะเกิดการเลอะทั้งหน้าเพราะฉะนั้นเราต้องจูนให้มันพอดีแล้วผมก็เริ่มเอาไฟล์ของคนอื่นเขามาปริ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปหมาใช้เครื่องพิมพ์3 มิติให้เป็น2 มิติใช่ผมภูมิใจมากเลยเดี๋ยวนี้ผมเริ่มออกแบบเครื่องมือใช้เองอ่ะหัวแตกแล้วมั้งเนี่ยหัวแตกไม่แตกนู่นเคยดรอปเทสแล้วเรามีปากกาทั้งหมด3 ด้ามด้วยกันวันนี้ด้ามแรกเป็นไฟไลเนอร์ด้ามที่2เนี่ยเป็นบอลเพนเป็นลูกลื่นส่วนด้ามที่3เนี่ยเป็นเจลเพนงั้นวันนี้ลองไฟไลเนอร์นะโอเคแล้วเดี๋ยวผมก็จะสั่งให้มันไปที่ Z0 ก็คือความสูงของ Z เนี่ยอยู่ที่0 มิลเป๊ะๆเลยโอ้เห็นไหมว่าหัวพิมพ์มันไม่แตะกระดาษมันลอยอยู่เห็นปะแต่ในที่เนี้ยเราตั้งใจให้หัวพิมพ์ไม่แตะกระดาษเพื่อที่ว่าปากกาจะได้แตะกระดาษนี่ก็อาจจะแตะมันเบาๆนิดนึงเพื่อให้มันนิ่งๆสังเกตได้ว่าหมึกเริ่มไหลละถ้าเกิดหมึกเริ่มซึมแปลว่าใช่ละโหผมใช้เวลาการขันน็อตแม่งทั้งชีวิตเลยว่ะ5 ปีที่ผ่านมาโอเคเดี๋ยวผมจะสแควร์เทสแล้วนะปึ้งสวยก่อนอื่นที่เราจะไปต่อนะครับมีเรื่องสำคัญที่ผมต้องทำก็คือว่าผมต้องวัดว่าไอ้เส้นเนี้ยมันขนาดเท่าไหร่ผมไม่มีทางรู้เลยว่าตอนนี้ผมกดหนักไปหรือเบาไปเพราะมันเส้นมันควรจะ 0.5 มิล 0.51 มิลที่เอาให้ละคิดว่าใกล้มากคือให้ผ่านละชอบอ่ะคุณเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่กระดาษจริงสิ่งที่มันจะทำต่อไปนี้นะครับคือมันจะเริ่มเขียนกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาและแต่ละกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะระบายสีในกล่องนั้นแต่มันจะระบายสีกล่องนั้นด้วยความห่างของเส้นที่แตกต่างกันอ้าวเชี่ยมันไม่วาดวะทำไมมันลอยอ่ะผมลองอีก 0.5 อันนี้คือใส่แบบตรงนี้เลยใส่ตรงนี้เลย 0.4 แล้วมาละ0.4 ว่ะโอเคเดี๋ยวอันนี้ก็10 นาทีเดี๋ยวก็เจอกันหลังตรงนี้ครับนี่คือโปรแกรม Python ที่ผมไม่คิดว่าผมจะเก่งพอในการเขียนได้ซึ่งความเป็นจริงคือผมก็เก่งไม่พอจริงแหละแต่ว่า ChatGPT 4 เก่งพอ ผมก็ค่อยๆอธิบายให้ AI ฟังว่าผมอยากได้โค้ดประมาณไหนดึงค่าจากตรงไหนเอาไปทำอะไรผมคุยกับมันอยู่ประมาณ10 นาทีมันก็เจนโค้ดเดียวมาให้ผมโปรแกรมนี้หลักๆของมันคือมันจะคำนวณว่าหัวเนี่ยมันขยับไปกี่มิลลิเมตรในขณะที่มันพิมพ์รันเนี่ยเสร็จละอันนี้นะครับขยับไป9 นาทีระยะทาง 14.58270430110127 เมตร
บอกแล้วบอสคนเดิมเมื่อ5 ปีที่แล้วเขาตายไปแล้วครับ นะบอสพยายามอะเขาตายไปแล้ว10 นาทีผ่านไปครับเราจูนเสร็จแล้วครับ คืนนี้จะหยิบมาเลือกเลยว่าเอาอันไหน ใช่อันไหนสวยนี่นะครับอันนี้คือระยะห่างสมมติว่าเนี่ย150เราก็รู้แล้วอันนี้110เราไม่ต้องอุ๊ เอ๊ะ 110อาจจะสวยที่สุดก็ได้เนี่ยแม่งเอ้ยเพราะว่าอันเนี้ยเยอะไป เยอะไป เยอะไปกว้างไปส่วนตรงเนี้ยแคบไปแน่ๆดูทรงแล้วเป็น110ว่ะ ซึ่ง110ตอนแรกนี่จูนไม่ได้ จูนไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเราจะเอาค่า110ก่อน โอเค โอเคนะผมก็สร้างกล่องขึ้นมาก่อนกล่องหนึ่ง กล่องนี้คือพื้นที่ในกา ใช่ รเขี ใช่ ยน ใช่คือถ้าเกิดผมแบบขยับเกินอ่ะมันจะเลยกระดาษแล้วผมจำได้ว่าผมทำได้ประมาณเนี้ย40.4 เอาละใช้เวลาทั้งหมด27 นาทีนะฮะ นี่คือวิธีหลอกใช้งานเครื่องพิมพ์ทีดี ให้มันเขียนปากกาให้ได้ อ่ะลุ้นหัวปากกาจะแตกหรือว่าเส้นจะสวย หรือว่ามันจะพิมพ์อยู่ในอากาศ มันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ โอ้อันนี้ขอโม้หน่อยนะนอกเรื่องอะไรชิ้นที่เอาไว้เป่าหัวพิมพ์อะผมพิมพ์จากขวดพลาสติกมือสองนี่ชิ้นพลาสติกเนี้ยชิ้นเนี้ยผมสร้างขึ้นมาจากขวดพลาสติกอะเฮ้ยเหมือนจะได้ว่ะ เอ้ย เอ้ยเฮ้ยโอ้ไวไปจริงว่ะไวไป โอ้ชนคลิปเมื่อกี้ ฝั่งนี้ใช่ป่ะ ไอ้พลาสติกรีไซเคิลของพี่เนี่ยมันชน โอ้จริงด้วยว่ะแปลว่าผมขยับไฟมาขวาเยอะไปเดี๋ยวผมต้องขยับไฟไปฝั่งซ้ายรอบหน้าอ่ะรอบนี้ยอมให้มันแหว่งขวาไปนิดนึงผ่านไปแล้วครับแผ่นแรกมันมีปัญหาหลายอย่างเหมือนกันนะสำหรับแผ่นนี้ เรียกว่าเขียนไปจูนไปเลย เดี๋ยวก่อนนะเราไล่ไปทีละเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้เป็นช่วงแรกที่เราให้มันพิมพ์ตามเซตติ้งที่เราเลือกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันแหว่งวะก็เลยลองลดสปีดการเขียนดูแล้วปรากฏโหมันเข้มขึ้นหนักเลย แสดงว่าถ้ามันเขียนไวไปเนี่ยหมึกอาจจะไหลลงมาไม่ทัน ใช่แล้วเราก็สังเกตว่าตัวเนี้ยมันไม่มีขอบมันดันวิ่งชนกิฟหนีบดำขอบนี้เลยหายไปจำได้ไหมแปลว่ารอบหน้าเนี่ยผมจะพิมพ์ให้มันมาซ้ายหน่อยอันนี้นะครับยาว 40.466 เมตรโอเคตอนนี้เราก็เจอแล้วว่าอยู่ๆมันก็บางลงตรงนี้พอดีด้วย เพราะอะไร นั่นน่ะดิผมไม่มั่นใจเดี๋ยวผมขอส่องอันนี้น่าจะกดน้อยไปว่ะดูทรงน่าจะกดน้อยเพราะไม่มีรอยปากกางั้นเดี๋ยวจะแก้ปัญหาโดยการพิมพ์ให้มันต่ำลงมาอีกนิดนึงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเราคุยกันแล้วนี่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ชิดกันมากขึ้นแต่สปีดลดลงนิดนึงถูกไหม ก็หมายความว่าใน1แผ่นเนี่ยเราจะพิมพ์นานขึ้น แต่ได้ระยะทางมากขึ้น ลองดูแล้วกันนะ CNC ออก โอ้ชิด emergency stop ติดแล้ววะ ติดกิฟต์ พลาสติกของพี่มันติดมันแกะออกไม่ได้อะ เฮ้ย ก็แกะออกเลยดิ ฉลาดว่ะ มันคือพาร์ทที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทดลองครั้งนี้เลย ใช่เฮ้ยทำไมโอ้โหคุณแม่งจีเนียสว่ะคุณอ๊อฟเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมตอนนี้ผมถึงเลือกเซตติ้งนี้ที่เราจูนกันไปทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าข้างของปากกาเนี่ยมันเขียนมาว่า 0.5 มิลลิเมตรแปลว่าโรงงานเขาตั้งใจให้เราเขียนปากกาเนี้ยที่ 0.5 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยพยายามจูนให้เส้นเนี่ยมันได้ 0.5 พอดีเป๊ะๆเลยแล้วก็ให้เส้นเนี่ยมันชิดกับอีกเส้นหนึ่งพอดีเป๊ะๆเลยไม่แบบล้ำหรือว่าไม่ห่างเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้พื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยได้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ให้ปากกาเนี่ยมันไม่ได้ทำเกินสเปคพอเวลามันเกินสเปคมันทำให้ผลลัพธ์ที่เราออกมาเนี่ยมันจะเกินโอเคอันนี้แผ่น2ผมว่ามันจะซ้อมอีกนิดนึงผมขยับเอาได้นิดนึงโอเคครับเสร็จแล้วนะครับอันที่3อันนี้ 40.45 เมตรวู้เฮ้ยมันเหมือนศิลปะจริงๆนะเฮ้ยเหมือนแพนโทนเลยอะแต่ชอบเซตติ้งนี้ละชอบละเดี๋ยวก็จะทำอันเนี้ยยาวๆซ้ำไปเรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะหมึกหมด
หลังจากที่ผมได้ค่าที่ผมพอใจแล้วผมก็กดให้มันทำซ้ำไปเรื่อยๆเลยนะโดยที่อาจจะลดความเร็วบ้างเพื่อให้เส้นมันยังคงเป็น 0.5 มิลอยู่ตลอดนะครับทุกวันก่อนที่จะเข้านอนเนี่ยก็จะรอให้มันเขียนจนเสร็จแล้วก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยคลุมหัวปากกาไว้นะเพื่อที่ว่าหมึกมันจะได้ไม่แห้งก็ใช้เวลาเขียนไปหลายวันเลยครับแต่ว่าสุดท้ายก็มีวันหนึ่งที่ลืมเอาถุงคลุมอยู่ดีปากกามันก็เลยแห้งจริงคือแบบเซ็งอยู่นะตื่นมาเห็นปากกาเขียนอยู่บนกระดาษแล้วไม่มีหมึกออกมาถ้างั้นพักไฟไลเนอร์ก่อนครับผมก็เลยเลือกไปลองปากกาลูกลื่นต่อนะครับเพราะว่ามั่นใจว่าปากกาลูกลื่นเนี่ยหัวมันไม่แห้งแน่ๆภาพ Timelapse ที่ทุกคนดูอยู่นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่ทางพวกเราเขียนกันเองนะครับมันก็เลยอยู่ในโหมดพัฒนาอยู่มันเลยอาจจะมีเออร์เลอร์บ้างนะมันเลยทำให้ครั้งเนี้ยภาพมันมีการฟุตเทจหายนะครับก็เลยอาจจะเก็บฟุตเทจมาให้ดูกันไม่ครบนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็อนาคตจะพัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะครับยังไงจะไปคุยกันทางเทคนิคต่อนะครับนะเดี๋ยวฝากเพจด้วยนะครับเอาเป็นว่า7วันผ่านไปสุดท้ายเราก็ทดลองปากกาทั้งหมดจนเสร็จสมบูรณ์นะครับเย้โอเคครับกลับมาแล้วครับก็ผ่านมาน่าจะอาทิตย์หนึ่งละนี่นะครับนี่คือบอลเพนที่ทำการทดสอบเนาะเดี๋ยวเริ่มจากแท่งแรกก่อนแท่งแรกน่าจะเป็นแท่งนี้เริ่มจากหน้าแรกเนี่ยหน้านี้ นี่คือเทสก็ใช้ไป10 เมตรใช้ไป10 เมตรเทสแล้วใบต่อไปนี่208 เมตรใบที่3 165 เมตรอันนี้คือแล้วมันมีจุดๆอะไรเนี่ยมันมีจุดๆเพราะว่าผมน่าจะวิ่งไวขึ้นมั้งแล้วพอมันวิ่งไวขึ้นน่ะมันทำให้หมึกมันออกมาก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ลงกระดาษมันไปกองกันอยู่ที่หัวแล้วพอมันแตะโดนกระดาษพวกวึบซึมเข้ามาทีละจุดงี้ใบนี้ก็165เหมือนกันใบนี้ก็165ใบสุดท้ายแต่ว่าใบเนี้ยผมว่ามันประมาณครึ่งใบผมก็จะถือว่า80 เมตรแล้วกันรวมได้เท่าไหร่ครับ628 เมตรเท่านั้นเองครับอะไรวะน้อยจังนี่หมดเกลี้ยงเลยเห็นไหมโอ้ไม่มีเหลือเลยนะครับแล้วผมไม่พอใจว่ามันมีรอยจุดๆเนี้ยผมลองอีกแท่งดิมีเหมือนกันใช่ด้วยความที่เราเซตมาแล้วใช่ไหมผมก็ไปต่อได้เลยหน้าแรก129นี่245สาเหตุที่เลขมันไม่ตรงเพราะผมกำลังจูนเส้นอยู่นะอันนี้กลับมาละลายจุดกลับมาละก็ถือว่าผมยังไม่เสี่ยงกับการวาดปากกานะผมเพิ่งวาดมันนี่เองแล้วนี้ก็อันสุดท้ายแต่อันนี้ถือว่าได้เท่าไหร่120นะบอกให้120คือตอนมันหมดมันก็หมดอย่างนี้เลยไม่แบบค่อยๆอ่อนลงเรื่อยๆไม่เลยพึ่งหายคือหายไปเลยข้อสรุปของบอลเพนด้ามที่2ก็คือ724 เมตรครับห่างกัน100 เมตรเลยเหรอห่างกัน100 เมตรใช่ พูดยากเพราะว่าบางทีปากกามันกดหนักไม่หนักห่างกัน100 เมตรได้เลยนี่คือข้อสรุปนะครับใช่โอเคครับต่อไปคือปากกาเจลครับอันนี้ผมไม่ได้วัดแต่ผมเดาว่า10 เมตรแล้วกันเพราะว่ามันไฟล์เดียวกันบวกกับ129ดูเป็นปืนผมจึงจูนเครื่องนี้ได้ไม่ดีพอมันเลยทำให้แบบหัวมันกดน้ำหนักไม่เท่ากันทั้งหน้าเพราะฉะนั้นผมจะถือว่าเวลามันมีขาวๆนี่ผมจะลบออกไปแล้วกันนะอย่างอันเนี้ยผมตีให้สัก120แล้วกันประมาณ120ปุ้มเป็นอีกละอันนี้ให้100เลยอันนี้100 กรัมเดิมโอ้จะดึงประมาณ30 30ของ129เท่าไหร่วะ40 เมตรบวก40ประมาณนั้น657 เมตรเสร็จปุ๊บผมก็อีกแท่งหนึ่งหน้าแรกก็ได้129แล้วก็บวกหน้าที่2ได้ประมาณสัก2 หน้าหมดแล้วเหรออยู่หัวมันก็ตันผมเซตทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะมันไม่ออกแล้วมันตันอยู่หัวก็ตันเนี่ยคุณเห็นไหมถ้าเกิดจับดูจะรู้สึกถึงแรงกดปากกานะมันเลยทำให้ผมไม่มั่นใจที่จะทดลองมันต่อเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้อีกทางที่ดีถ้าผมจะทดลองอีกครั้งหนึ่งผมคงไปซื้อด้ามใหม่ด้ามนี้ผมถือว่า QC ไม่ได้ข้อสรุปของเจลเพนก็คือมันได้ประมาณ650 กว่าเมตรใกล้เคียงกับปากกาลูกลื่นมากๆเลยปากกาแบบสุดท้ายที่เราทดลองกันนะครับคือปากกาไฟไลเนอร์หน้าแรกนี่ 14.5 เมตรบวก40มาแรกก็เริ่มจางแล้วเนี่ยเริ่มจางใช่งงเหมือนกันผมรู้สึกว่าไฟไลเนอร์ผมทำอะไรไม่รู้ผมอาจจะเส้นมันหนาเพราะอะไรก็ไม่รู้มันเลยทำให้หน้าหนึ่งผมเขียนได้น้อยกว่ามากเลยอันนั้นหน้า130 เมตรใช่ป่ะอันนี้หน้า40 เมตรเองอาจจะเพราะสี่เหลี่ยมผมเล็กกว่าหรือเปล่าสี่เหลี่ยมผมเล็กกว่าจริงด้วยแต่คำนวณถูกชัวร์นะคำนวณถูกบวก44อันที่3 40อันเดิมหน้าที่5หน้าที่6หน้าที่7อันนี้ก็คือค่อยๆให้มันเขียนช้าลงด้วยใช่ไหมใช่คุณเราสังเกตได้ว่าทำไมมันถึงไม่หมดใช่ป่ะมันยังเต็มอยู่แล้วผมหยุดการทดลองทำไมมันใส่เพราะว่าผมลืมปิดฝาไปผมไปนอนแล้วผมลืมปิดฝา
เพราะว่าไอตัวที่ผมออกแบบมาเนี่ยมันปิดไม่ได้ อ๋อ ปากกานี้ก็เลยวาดไปทั้งหมด 594.33 เมตร ก่อนที่จะลืมปิดฝา แต่พี่บอสก็เลยทดลองใหม่ ผมเลยทดลองใหม่อีกรอบหนึ่งครับ แต่จะบอกนะว่าจากที่หน้าสุดท้ายหน้าที่ 13 ที่ผมวาดเนี่ย มันคือแบบมันใกล้หมดมากๆแล้วนะ คือผมจำเป็นที่จะต้องจูนเพื่อให้เครื่องเนี่ยมันวิ่งช้ามากๆเลย เพื่อที่ว่าหมึกมันจะได้ไหลเต็มเส้น ช้าแค่ไหนล่ะครับ ช้าแค่นี้ครับ เพราะว่าอันนี้คือด้ามที่ 2 ที่กำลังทดลองอยู่นะตอนนี้เลย มันวิ่งที่ความเร็ว 5% ของความเร็วปกติอะ โอ้ 1/20อะ ดิอันนี้คือตอนวิ่งเร็วเนี่ยหมึกมันแทบจะไม่ออกกันแล้ว ใช่อันนี้คือตอนวิ่ง สีกลางๆ ปกติตอนนี้คือผมลดสปีดสุดๆเพื่อให้วิ่งเต็ม ผมว่าแผ่นสุดท้ายแล้วถ้ามันยังไหวอีกนี่แปลว่าแบบใครจะไปเขียนช้าขนาดนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงละหมึกมันเหลือน้อยมากใช่ปะผมก็เลยพยายามให้มันขยับช้าลงอีกเพื่อที่แบบจะให้มันทันความเร็วเดียวกับที่หมึกมันไหลลงมาจากแท่งปากกาเนี่ยโอ้ยมันขยับช้าเหลือเกินนะผมเอานิ้ววางให้ดูนะว่ามันจะขยับผ่านนิ้วผมไปได้เนี่ยผมว่าน่าจะความเร็วประมาณหอยทากก็เลยจะนับตรงเนี้ยเป็นจุดที่หมึกมันหมดแต่เดี๋ยวจะให้ดูว่าหมึกมันหมดจริงไหมโดยการปรับความเร็วให้มันกลายเป็น 100% อีกรอบหนึ่งนะอ่ะ โอ้เร็ว อันนี้สปีด100เนี่ย100คือไม่เห็นแล้วนะเนี่ยโอเคงานนี้ถือว่าหมดแล้วนะครับ เทสนะครับนี่หมดแล้วโอเคแผ่นที่1นะครับ129แผ่นที่2หายไปนิดนึงแล้วก็129แล้วกันอันนี้โอ้โหอันนี้หนักละ โอ้ อันนี้เท่าไหร่วะ เป็นลายวัวเลย50ป่ะเนี่ย 50%บวก60 เมตรอันนี้ก็เหมือนกันนะกลับมาเต็มเฮ้ยอันนี้ยังไงวะ มันก็เต็มนะแต่มันก็จางๆอ่ะ งั้นให้สักให้สัก 100 100โอเคตอนนี้ฮะ โอ้โหอันนี้นะสัก 40%ครับ ให้50ก่อน ประมาณ 50 บวก50เท่ากับ657 เมตรครับ เฮ้ย ใกล้เคียงกันมากเลยนะข้อสรุปก็คือว่าถ้ามันเป็นหัว 0.5 นะ ไม่ว่าจะเป็นหมึกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะได้เรนจ์อยู่ประมาณ 600-700 เมตรต่อ1ด้ามทั้งนี้ทั้งนั้นนะ บทสรุปเนี้ยต่างกับผลลัพธ์ที่ผมได้เมื่อคลิปที่แล้วมากเลย อันนั้นน่าจะได้เป็นโลอ่ะ เชี่ย คือเพราะผมคำนวณด้วยหัวของผมเองไง มันไม่ได้มีการวาดจริงอ่ะ นายยินโนแล้วครูก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อปากกา 6-7 ด้าม แล้วก็สร้างหุ่นยนต์เพื่อเอาปากกามาติด แล้วก็เขียนโปรแกรมให้มันวาดจนหมดเองแล้วนะครับ เพราะมีคนทำให้คุณแล้วครับ แล้ววันนี้ถ้าก็ชอบคลิปนี้ขอบคุณที่กดแชร์และ subscribe นะครับ ไปเอาปากกาใส่บนหุ่นยนต์แล้วก็เขียนอะไรก็ได้คุณอยากเขียนนะครับ แล้วเจอคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกัน